มื่อกี้ไอ้ที่มันท่อคืออะไรอะคะท่อเมื่อกี้ผมว่าก็เรียกกันให้โง่นะถามว่าเนี่ยดักปลาอ่ะผมก็เรียกไอ้ซังอ๋อปลาคนก็เรียกไอ้โง่แล้วปลามันเข้าไปแล้วใช่ไหมคะอ๋อค่ะต้องล่าเช้าอ๋อแต่มันเคยเข้าทั้งยวงเลยนะคะเคยเข้าเข้าทั้งยวงแต่พาราไปรวบแล้วเหลือนิดเดียวอ๋อเข้าไปเยอะหรอกปลามันน้อยเหมือนก่อนค่ะก่อนที่เข้าทีถึงครึ่งลูกอ่ะอ๋อยิ่งขึ้นนี่มันน้อยเข้าแล้วน้อยกว่า